สวัสดีครับคุณผู้ชมใครๆก็ครอบครัววันนี้นะครับเรามีเมนูคาราเมลี่มาให้คุณผู้ชมได้ลองทำกันนะครับเมนูนี้ง่ายมากไปที่ไหนก็หาทานได้แต่ว่าเราก็จะมีเทคนิคดีๆมาแนะนำกันนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยครับสำหรับส่วนผสมของเมนูคาราเมลี่นะครับปลาหมึกลวกสุกครับผมแป้งทอดกรอบครับน้ำเปล่าดอกเคเปอร์ครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความบาลานซ์รสชาตินะครับไม่ให้เลี่ยนจนเกินไปเพราะว่าความเปรี้ยวของเคเปอร์เนี่ยจะช่วยประคองความมันและความเลี่ยนของคาราเมลี่ได้ครับผมเกลือครับเครื่องเทศครับแล้วสุดท้ายพริกไทยครับผมเดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมๆกันเลยครับผมสำหรับเมนูคาราเมลี่นะครับเราจะเริ่มด้วยการผสมแป้งก่อนนะครับผมก็มีแป้งทอดกรอบนะครับเกลือนะครับปรุงรสเล็กน้อยแล้วก็น้ำเปล่านะครับผมจะใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเราก็ดูที่ความข้นของตัวแป้งนะฮะแป้งทอดกรอบที่เราใช้เนี่ยมีความแตกต่างจากตัวแป้งเทมปุระนะครับไม่เหมือนกันนะครับความแตกต่างคือเรื่องของการพองฟูของตัวแป้งแล้วก็ส่วนผสมนะครับถ้าเป็นแป้งเทมปุระเนี่ยจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเนื้อสัมผัสก็จะไม่เหมือนกันวันนี้ที่เราต้องการคือความกรอบแบบแน่นนะครับไม่ใช่กรอบแบบเบานะครับสิ่งที่ทำหรือที่ใช้เนี่ยมันก็เลยมีความแตกต่างกันพอสมควรเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสผมจะมาทำแป้งเทมปุระเราก็จะผสมจนกระทั่งตัวแป้งนะครับกับน้ำเนี่ยเข้ากันดีนะฮะเทคนิคง่ายๆเวลาเช็คความข้นหนืดของแป้งนะครับผมมักจะตวัดให้ตัวแป้งขึ้นไปที่ขอบจานหรือขอบชามนะครับแล้วก็ดูลักษณะการไหลลงมานะฮะอย่างตอนนี้ผมถือว่าได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปหมักในส่วนของตัวปลาหมึกต่อนะครับการหมักปลาหมึกของผมนะครับผมจะใช้ปลาหมึกที่ลวกแล้วนะครับข้อดีคือเมื่อเราลวกปลาหมึกเขาแล้วเนี่ยของเหลวหรือว่าน้ำที่อยู่ในตัวปลาหมึกเนี่ยมันจะออกไปนะครับทำให้เราได้ปลาหมึกที่ค่อนข้างเป็นเนื้อจริงๆหากเราใช้ปลาหมึกสดในการทอดนะครับเวลาทอดปุ๊บเขาเจอความร้อนเขาจะคายน้ำออกมาทำให้แป้งเราไม่กรอบนะครับโอเคตอนนี้ผมก็นำปลาหมึกนะฮะลงมาในอ่างผสมนะครับจากนั้นนะครับก็จะใส่เกลือนะครับเล็กน้อยพริกไทยครับผมแล้วก็เครื่องเทศนะครับเจ้าเครื่องเทศพวกนี้นะครับมีส่วนผสมก็คือปาปริก้านะครับออริกาโนนะครับแล้วก็ใบไทม์นะครับหรือเครื่องเทศอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะฮะเพื่อเพิ่มกลิ่นแล้วก็รสให้กับเขานะครับจากนั้นนะครับผมก็จะนำปลาหมึกที่ได้นะครับมาคลุกกับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับผมคลุกให้ทั่วนะครับแป้งสาลีก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบหนึ่งนะฮะที่ช่วยทำให้อาหารของเราเนี่ยแห้งเนื่องจากว่าแป้งจะไปดูดซับความชื้นนะครับก็จะช่วยให้ปลาหมึกของเรานะครับมีความกรอบนะครับการทำคาราเมลี่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสูตรเยอะแยะมากมายนะฮะขึ้นอยู่กับพื้นที่หรือว่าประเทศที่เขานำไปใช้นะครับบางสูตรใช้ชุบกับแป้งเปียกนะฮะที่มีลักษณะการข้นหนืดของแป้งหรือบางที่เนี่ยอาจจะไม่ได้ชุบกับแป้งเปียกก็ได้คลุกกับขนมปังหรือบางที่คลุกกับขนมปังนะครับหรือแม้กระทั่งอย่างที่อิตาลีเองใช้คลุกกับแป้งเซโมเรน่านะครับผมก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะฮะแต่วันนี้ผมจะใช้สูตรในการคลุกกับแป้งเปียกนะครับตอนนี้น้ำมันก็ได้ที่แล้วนะครับเราก็จะเริ่มทอดปลาหมึกกันเลยนำปลาหมึกที่คลุกแป้งไว้นะครับลงอย่างนี้นะครับพร้อมๆกันผมจะชอบทอดของทอดเนี่ยฮะทุกชิ้นหรือว่าทุกอย่างในเวลาเดียวกันนะครับมันจะได้ทอดในเวลาที่ใกล้เคียงกันแล้วก็สุกในระดับเดียวกันจากนั้นนะครับก็จะนำปลาหมึกที่ได้นะครับลงทอดนะครับการชุบทอดนะครับไม่ต้องชุบให้มันหนามากนะครับเพราะว่าตัวแป้งเนี่ยเขาจะไปพองในน้ำมันที่ร้อนอยู่แล้วนะครับ
ทีนี้ผมก็จะนำทุกชิ้นลงทอดนะครับข้อดีของการใช้ปลาหมึกแบบนี้นะครับที่ลวกสุกแล้วเนี่ยนะฮะก็มั่นใจได้เลยว่าไม่มีการระเบิดของน้ำมันแน่นอนเพราะว่าน้ำเนี่ยจะไม่เหลือละนะครับผมใส่ปลาหมึกลงในกระทะทุกชิ้นแล้วนะครับผมก็จะทอดเขาประมาณ 2-3 นาทีนะครับแล้วก็พลิกด้านกลับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับผมครับแล้วตอนนี้ปลาหมึกที่เราทอดอยู่นะครับก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะฮะสังเกตจากสีที่เหลืองทองนะครับแล้วพอเราใช้ที่คีบนะครับไปแตะดูเนี่ยจะมีความกรอบความแข็งนะครับเป็นอันว่าได้แล้วนะฮะเราก็จะนำปลาหมึกของเรานะครับมาพักบนกระดาษซับมันนะครับเพื่อให้เสด็จน้ำมันแป๊บนึงนะครับก่อนที่จะเสิร์ฟก็จะเริ่มเลยครับตอนนี้ผมก็นำปลาหมึกมาจัดจานแล้วนะครับก็จะมีซอสนะฮะตอนนี้สามารถใช้ซอสอะไรก็ได้นะครับที่คุณผู้ชมชอบนะครับวันนี้ผมใช้เป็นค็อกเทลซอสนะครับจากนั้นผมก็จะมีใบพาสลีย์นิดหน่อยนะครับผมในการตกแต่งเพิ่มสีสันให้กับอาหารนะครับแล้วก็โรยเจ้าเคเปอร์นะฮะเล็กน้อยนะครับทั่วๆเคเปอร์เนี่ยจะมีความเปรี้ยวนะครับแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาก็จะดับความเลี่ยนได้ดีนะฮะจากนั้นนะครับก็สุดท้ายละเป็นเลมอนนะครับโอเคเป็นอันเรียบร้อยนะครับผมก็ง่ายๆนะครับสำหรับเมนูคาราเมลี่ของผมนะครับส่วนคุณผู้ชมที่ต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับสูตรอาหารนะครับสามารถติดตามได้ที่ foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาก่อนนะครับสวัสดีครับ